วัสดีครับเจอกันกับผลงานชิ้นที่3นะครับในซีรีส์ที่ชื่อว่า Spending All Time นะครับฉากหลังนะครับตึกตรงแถวที่ทำงานครับจะเห็นทุกวันคิดว่ามันก็เหมาะดีนะที่จะเอามาประกอบกับงานชิ้นที่3นี้นะครับคือเดี๋ยวผมจะอธิบายสเต็ปการทำงานคร่าวๆไปก่อนนะครับขั้นตอนแรกก็จะเป็นการร่างงานไม่ว่าจะเป็นการวางองค์ประกอบหรือว่าท่าทางของตัวละครนะครับดึงโมเมนต์ดึงความรู้สึกอะไรให้มันลงมาในงานสเก็ตผมแนะนำนะครับอุปกรณ์การร่างงานเนี่ยเราควรจะใช้อุปกรณ์ที่มันรวดเร็วนะครับไม่ว่าจะเป็นในสมุดสเก็ตหรือว่าจะเป็นพวก iPad อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่างานสเก็ตเนี่ยเราไม่ชอบเราก็สามารถที่จะทิ้งมันได้เลยแล้วพอหลังจากผ่านงานสเก็ตลงไปแล้วเนี่ยเราก็จะทำดีเทลขึ้นมาเรื่อยๆในขั้นตอนเนี้ยบางทีถ้าเกิดเราไม่ชอบเราก็สามารถที่จะรื้อมันกลับไปทำใหม่ก็ยังโอเคกว่าที่จะแบบว่าทำไปครึ่งทางแล้วอะไรเงี้ยครับบางทีมันเริ่มท้ออันนี้คงจะเป็นเหตุผลที่หลายคนดองงานแล้วเพราะว่ามันเริ่มขึ้นมาตัวเองก็ยังไม่ค่อยชอบหรือว่ามันยังไม่ลงตัวหลังจากผมสเก็ตหรือว่าวางองค์ประกอบแล้วครับผมก็จะพยายามคลีนอัพตัวละครหรือตัวคาแรคเตอร์ให้มันชัดเจนมากขึ้นนะครับสเก็ตตัวละครคลีนอัพเส้นเรียบร้อยเนี่ยผมก็จะเอางานไปทำใน Photoshop นะครับขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นการแยกเลเยอร์พวกเสื้อผ้าพวกกระโปรงผมอันนี้ถ้าใครอยากรู้วิธีเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับอันเนี้ยการแยกผมตรงหน้าม้านะครับใช้วิธีการระบายเอาเพื่ออยากได้ผมแบบบางๆหน่อยเป็นการทำมาสก์โดยใช้การระบายเอานะครับหลังจากมาสก์ตัวละครแล้วก็มามาสก์ในส่วนของแบ็คกราวด์นะครับจะสังเกตว่าผมจะใช้ขาวเทาดำนะครับในการแยกวัตถุแล้วก็การวางความเข้มของสีด้วยนะครับมันก็จะเป็นการให้จังหวะของสีเข้มสีสว่างด้วยผมจะมีส่วนสว่างก็ตรงที่เป็นท้องฟ้าแล้วก็จะมีส่วนสว่างที่เข้ามาอยู่ในรูปทรงของตึกนะครับส่วนสว่างที่จะเป็นใบหน้าหรือว่าที่เป็นเฮดโฟนนะครับสีอันนี้ผมจะใช้สีที่ไม่เยอะนะครับจะมีส่วนเปอร์เซ็นต์ของส่วนสว่างอยู่สักประมาณน่าจะสัก 30-35% นะครับ 20% จะเป็นส่วนของท้องฟ้าแล้วส่วนอีกประมาณ 5% หรือ 10% นะครับจะเป็นในส่วนของตัวคาแรคเตอร์นะครับที่อยู่ในรูปทรงของตึกหลังจากนั้นผมก็จะเก็บรายละเอียดดีเทลนะครับของพวกเสื้อผ้าของตัวละครเส้นที่เราร่างไว้นะครับบางทีผมก็จะเอามาใช้งานส่วนที่แบบใช้งานไม่ได้เราก็ลบทิ้งหลังจากนั้นก็ให้มันมีสีปรับโหมดเส้นนะครับให้เป็นโอเวอร์เลย์ส่วนตึกนะครับทำรายละเอียดด้วยสีเข้มขึ้นมาเป็นสีเทาดำนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเตรียมเอาไว้ไปย้อมสีอีกทีหนึ่งด้วยเลเยอร์โอเวอร์เลย์นะครับบางคนก็จะใช้โหมดคัลเลอร์แต่อันเนี้ยจะใช้โอเวอร์เลย์เพราะว่าโอเวอร์เลย์เนี่ยมันจะไม่ได้ปรับสีทั้งหมดนะครับมันก็ยังมีความเข้มความดำของมันอยู่แต่ว่าเนื้อสีมันจะเพิ่มขึ้นมามันจะแตกต่างกับโหมดคัลเลอร์ขอบของตัวละครนะครับในส่วนที่เรามาร์คไว้มันจะเกิดความคมผมมีวิธีแก้ไขก็คือผมจะระบายลบขอบมันไม่ให้มันคมเกินไปก็คือดูดสีวัตถุตรงขอบแล้วใช้บัตรระบายเก็บรายละเอียดตรงส่วนไฮไลท์ครับใบหน้าอะไรเงี้ยให้มันดูชัดเจนขึ้นนะครับส่วนเล็กส่วนดีเทลครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับในการที่จะปรับสีก็จะใช้เลเยอร์พวกฟิลเตอร์ทั้งหลายเอาละเราไปดูขั้นตอนทั้งหมดกันอีกทีนะครับI'm rich, I'm rich, I'm rich. Hey. Say rich, I'm rich, I'm rich, I'm rich. On my body rich, smelling like Versace rich. Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich. Diamonds on my body rich, smelling like Versace rich. Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich.
rich, I'm rich, I'm rich. Say rich, I'm rich, I'm rich, I'm rich. I'm rich, I'm rich.
give you every chance to make it, to make it. I'm afraid if our love collides, you'll leave me alone tonight. 'Cause I'm changing and I'm breaking. Is this over? I'm scared to ask these questions, 'cause I know that you'll reject my love. Moving slower, frozen to these pieces without a shoulder to cry on. I never wanna hold you back. I wanna give you every chance, and I'll stand against all enemies, your enemies. I'm afraid if our love collides, you'll leave me alone tonight. 'Cause I'm changing and I'm breaking, but I'll still be. สุดท้ายนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามผลงานกันนะครับไว้พบกันใหม่อีกครั้งคราวหน้านะครับสวัสดีครับ